สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการซ่อมแมกนีตอนกันนะครับแมกนีตอนก็การซ่อมแมกนีตอนก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ่อมไมโครเวฟนะครับแต่ว่ามันจะเป็นวันนี้ผมจะมาเจาะเฉพาะการซ่อมแมกนีตอนโดยเฉพาะเลยนะครับอาการก็คือขาแมกนีตอนรั่วลงกราวนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการตรวจสอบนะครับว่าการรั่วลงกราวมันเป็นยังไงตัวนี้มันจะทำให้ไม่ร้อนนะครับไมโครเวฟเหมือนทำงานปกติแต่ไม่ร้อนแล้วก็ฟิลข้างในก็จะขาดนะครับฟิลไฮโวลต์ก็จะขาดทีนี้มาวัดกันดูนะครับผมตั้งที่ Rคูณ 1วัดที่ขาแมกนีตอนกับโครงของแมกนีตอนนะครับอันนี้ก็จะได้ค่าตั้งแต่ประมาณ60กว่าโอห์มนะครับนี่ตั้งที่ย่าน Rคูณ 1นะครับแบบนี้ก็ทำให้ฟิลขาดได้แล้วนะครับตั้ง Rคูณ 10K นี่แล้วใหญ่เลยครับตีเต็มสเกลเลยนะครับก็คืออาการนี้คืออาการของขาแมกนีตอนมันรั่วลงกาวนะครับก็อาจจะเกิดจากมีสนิมมีไฟแรงสูงนะครับวิ่งทำให้มันเกิดเขม่าเกิดคราบมันทำให้เกิดความต้านทานได้นะครับวิธีแกะก็ตามวิดีโอเลยนะครับก็เราก็จะแกะจากตรงบริเวณมุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับที่คุณคิดว่ามันจะแกะง่ายๆนะครับนี่ผมก็ใช้คัตเตอร์เพราะว่าคัตเตอร์มันจะบางสอดไปในเหล็กบางได้ก่อนแล้วค่อยเอาไขควงงัดนะครับงัดออกมานิดเดียวนะครับไม่ต้องออกหมดทั้งอันนะครับแล้วก็เอาครีมดึงแบบนี้ครับเราก็จะเห็นภายนอกเราก็จะเห็นเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าขามันรั่วอยู่ด้านในโน่นนะครับด้านในโน่นอันนี้ผมก็ลองตัดขาออกแล้วก็ลองวัดดูนะครับวัดที่ Rคูณ 1ก่อนนะครับขานี้ไม่ขึ้นเห็นไหมครับขานี้ขึ้นแสดงว่ารั่วที่ขานี้เห็นไหมครับคูณ 10K ไม่ขึ้นรั่วที่ขานี้แน่นอนรั่วที่ขาเดียวนะครับทำการซ่อมโดยการเปลี่ยนขานะครับก็ผมก็ใช้สว่านเจาะเพื่อเอาขาเก่าออกนะครับสว่านนี้รูเล็กไปหน่อยนะครับก็เลยเอาขาเก่าออกไม่ได้ก็เปลี่ยนดอกให้มันรูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับขาแมกนีตอนมีเปลี่ยนนะครับหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับก็ไปหาดูนะครับราคาไม่แพงมากนะครับพวกเศษเหล็กที่เกิดจากการเจาะก็เอาออกให้หมดนะครับนี่ผมก็ทำการดัดขาเพื่อเตรียมการบัดกีนะครับบัดกีเข้าไปใหม่นะครับก็ขูดพวกทองแดงพวกสารเคลือบทองแดงนะครับออกนะครับแล้วก็ดัดขูดขาให้มันสามารถบัดกีได้ง่ายนะครับนี่ขาตัวเก่านี่ขาตัวใหม่นะครับซื้อมาขนาดขามันจะเท่ากันนะครับรูของมันจะเท่ากันนะครับเราจะใส่จากข้างล่างไปก็ได้จะสอดจากข้างในมาก็ได้นะครับก็อันนี้สอดจากข้างนอกไปนะครับมันง่ายดีนะครับง่ายดีผมก็เอารีเวทยิงเลยแค่2ตัวพอนะครับถ้าแยงมันก็แน่นแล้วนะครับหรือว่าใครอยากแน่นกว่านี้ก็ใส่4ตัวก็ได้ไม่ว่ากันนะครับตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมขาดัดขาให้เข้ารูปกับขาแมกนีตอนตัวใหม่นะครับส่วนตัวนี้ลวดตัวนี้ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆจะคุ้นๆเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมจะใช้ในการเชื่อมช่องฟิตนะครับเพราะว่ามันจะละลายในอุณหภูมิที่สูงกว่าตะกั่วนะครับผมจะไม่ใช้ตะกั่วเพราะว่าตะกั่วเนี่ยเวลามันร้อนมันก็ก่อนได้นะครับตัวแมกนีตอนนี่มันจะค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับอุณหภูมิของตะกั่วเนี่ยเวลามันละลายมันก็ก่อนง่ายกว่านะครับส่วนตัวเนี่ยลวดเนี่ยนะครับมันอุณหภูมิ
การหลอมละลายของมันจะสูงกว่าเยอะเลยนะครับดังนั้นผมจึงใช้ลวดอลูมิเนียมตัวนี้นะครับในการเชื่อมนะครับแต่ว่ามันจะต้องใช้หัวแรงที่มีความร้อนสูงมากนะครับถ้าใครเคยใช้หัวแรงฮักโก้รุ่นที่ผมใช้ตัวนี้นะครับมันก็จะเร่งได้จนหัวมันแดงเลยนะครับแต่ว่าอันนี้หัวผมเปลี่ยนมามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันก็เลยไม่ค่อยร้อนจัดจริงๆแล้วถ้าร้อนจัดหัวมันจะแดงมันจะบัดกีง่ายเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยต้องกดแช่นานหน่อยนะครับแต่ถ้าใครมีหัวแรงปืนรุ่นเก่าที่มันเป็นแบบลวดเหนียวนำแล้วหัวแดงๆครับแบบนั้นง่ายเลยครับบัดกีร้อนทีเดียวเลยนะครับอันนี้ก็เลยจิ้มรอลวดละลายก็นานอยู่พอสมควรนะครับแต่หัวแนะนำให้เอาหัวที่ไม่ค่อยดีแล้วมาทำนะครับเพราะว่าเวลาบัดกีเสร็จแล้วเดี๋ยวตัวอลูมิเนียมมันจะติดหัวนะครับมันจะทำให้เราไปเชื่อมตะกั่วต่อไปไม่ได้นะครับยากนะครับมันไม่ติดนะครับอันนี้ผมก็เอาหัวที่ไม่ค่อยดีของผมแล้วแหละมาใช้งานนะครับก็บัดกีนี้มันจะเชื่อมตัวเหล็กชุบบริเวณขากับทองแดงเนี่ยได้นะครับตัวนี้ครับแล้วก็อุณหภูมิการหลอมละลายมันก็จะสูงด้วยนะครับมันก็จะทนกว่าที่เราใช้ตะกั่วบัดกีเข้าไปนะครับเนี่ยแบบนี้ก็ติดแน่นทนความร้อนได้ด้วยนะครับทนความร้อนได้สูงด้วยนะครับแล้วก็เคาะเอาเศษเอาอะไรทำความสะอาดให้มันดีๆนะครับแล้วก็ปิดฝาหลังเก็บไว้ก่อนปิดวัดดูก่อนนะครับเนี่ยครับวัดคูณ 10K เลยนะครับทั้งสองขาไม่ขึ้นเห็นไหมครับแต่ว่าวัดคูณ1ระหว่างสองขาจะต้องขึ้นแบบนี้อันนี้ก็คือการซ่อมขาเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็ปิดฝากลับไว้เหมือนเดิมนะครับก็นี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการซ่อมแมกนีตอนที่เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนทั้งตัวนะครับเพราะปกติเมื่อก่อนผมก็เปลี่ยนทั้งตัวเพราะว่ามันซ่อมขามันก็ยากเหมือนกันนะครับเวลาเราจะเอาตะกั่วบัดกีหรือว่าเอาขั้วต่อสายไฟมาต่อนี่มันก็ไม่ค่อยทนนะครับนี่ผมก็ปิดเรียบร้อยก็นำไปใช้งานในการซ่อมไมโครเวฟต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้จากการซ่อมแมกนีตอนไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผมสวัสดีครับ